วัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เวลาเกือบ7 โมงละผมนัดกับทีมงานไว้ว่าจะไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำคลองพัสถึงนะครับนัดกันว่าล้อหมุน6 โมงตอนนี้จะ7 โมงแล้วยังไม่เริ่มเลยลงไปจัดเสบียงครับว่าจะไปนอนค้าง1 คืนนะไม่แน่ใจนะว่าจะมีปลาเยอะไหมนะครับปลาจะเข้าไหมเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้น้ำขึ้นเอ้าเตรียมเลยครับเจ็บอยู่ตัวแตกเตรียมเลย เสียงของเก่งของเก่งยังเต้นเดิมอ๋อหมายที่ไปเนี่ยผมยังไม่เคยไปนะตรงจุดที่จะไปเนี่ยเห็นว่าเป็นที่ไหนนะหัวสูบเหรอเป็นหัวสูบมาเคยไปไหมเคยไปแล้วงั้นเดี๋ยวเป็นไกด์นำทางเลยแล้วกันเพราะว่าผมไม่เคยไปเลยผมเคยไปแต่ป่าไผ่ในตำนานนะมาสายครับคนเราค่อนข้างที่จะเยอะปลาเข้าไหมครับบอเขาเลยบ่มาโดนยังครับมาสักพักเลยนะอ๋อตัวเดียวปลาอะไรครับกระมังใหญ่ไหมไม่อ๋อผมขอตกด้วยนะครับครับหน้าดินอ๋อผมหลิวครับเพราะหญ้ามันอยู่ลึกโอ้เหรอนั่นแหละหญ้าตกได้แต่มาถึงแล้วนะครับบริเวณหัวสูบของอ่างเก็บน้ำคลองพัสถึงนะครับน้ำขึ้นสูงครับหมายที่ผมเคยไปเนี่ยเข้าไม่ได้ละโดนไหมครับเอ้ามาแล้ว1 ตัวหลุดไปอ้าวหลุดกำลังสวยเลยหลุดเฉยเลยอ่ะว้าวเลยโชว์ครับโอ้โหนาลุ่งนะครับนาลุ่งจัดขึ้นมาหลุดไป2-3 ตัวแล้วนี่ ตัวนี้ใหญ่ ผมก็เตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับวันนี้ทีมงานเราก็มากัน4 คนนะครับมีน้องเกมแล้วก็เชฟทิวต่อแตกนะครับนี่ขาประจำของเราโกอาร์ตแล้วก็แม่บ้านของผมนะครับครับได้ครับ ได้มาได้ย้ายหมายครับเนี่ยหมานมากเลยนอนเล่นโทรศัพท์เลยนี่คนนี้เขาได้ตัวก่อนเพื่อนเลยเนี่ยไหนตัวโอ้ยอยู่ในกระชังในหงายท้องอยู่เนี่ยเหรอ ตอนนี้นึกว่ามานั่งเล่นอยู่ที่ชายทะเลนะครับทั้งลมทั้งคลื่นมาเต็ม วันนี้เราจะนอนอยู่ที่ชายหาดแล้วกัน สมมุติว่าเป็นทะเลขึ้นอย่างนี้ต้องทะเลชัดๆ เราย้ายมาตกอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เดิมที่เราลงไปตกเนี่ยตกไม่ได้เลยนะครับลมแรงแล้วก็มีคลื่นแรงมากใช้คันจิงหลิวตกไม่ได้เลยนะครับมาถึงเต็มตัวบนเลยแล้วตัวบนเลยแล้วตัวสวยๆเลยปลาหัวแข็งใช่ไหมครับใช่ค่ะมาหัวแข็งหลายตัวแล้วนะเนี่ยผมหลิวไม่ได้เลยครับไม่เจอตัวเลยก็มีคนมาหลิวอยู่ใช่ไหมใช่น้าเขาบอกว่าปกติก็มีคนมาหลิวกันนะครับแล้วเขาก็ได้กันไปพอสมควรแต่ครั้นี้ช่วงนี้มีคลื่นแรงแล้วก็มีลมค่อนข้างที่จะแรงครับวันนึงผมตกกัน2 คนก็แฟนบางทีก็40 โลหัวแข็งเนี่ย
เด็ดพวกหน้าตา อันนี้ลมมันแรงเนี่ย แล้วถ้าลม ที่ห ไม่ มู แรง ที่มาแค่10 กว่าโลเห็ด4 คัน 5 คันเนี่ยถ้าหลิวว่าเข้าดีนะถ้าฝนเข้าไม่เข้าอะ แต่ตอนนี้วันนี้มันเงียบ แดดไม่ออกครับ เดี๋ยวผมรอดูว่าพรุ่งนี้มันเงียบไหมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มา ครับเจอตัวไหมครับ ยังเลย อ๋อ วันนี้ ดึงหลุดเข้าหญ้า ครับ แล้วมันแข้ง วันนี้ก็เห็นเขาว่าเงียบกันหมดเลยเนี่ย มาบ่อยไหมครับ ก็มาบ่อยอะ อืม เงียบแบบ อันนี้ทางมันตอนน้ำแห้งมันยาวไปนี่เลยใช่ไหม เกาะนู่นครับ ไหนอ่ะ มีเกาะด้วยเหรอ โอ้นั่นน่ะเห็นไหม ยอดหญ้านะ เกาะ อ๋อ ปกติก็ได้ใช่ไหมครับ ได้ เอ้ยวันนี้เงียบเงียบวันผมมาเลยเดย ผมไม่ได้ตัวเลยเลยปกติมีคนมาหลิวแถวนี้เยอะไหมครับ ก็เยอะอยู่นี่ด้านข้างเนี่ย อืม แต่วันนี้ลมมันแรงด้วยแหละแล้วก็ไม่มีแดดครับ แรงมากลุ้นว่ามันจะเบา เมื่อเช้านะ ตอนที่ผมมาเนี่ย มันนิ่งมากเลยนะแบบคือจะตกบาลานซ์กันเลย เพราะว่าน้ำนิ่งมาก พอสายๆเอาแล้วนะไหน ตรงไหนได้แล้วเหรอ คู่น้าเขาน่ะเหรอ ตัวได้ อ้าวเลย ผมยิงดู โอ้ว้าอย่างกับทะเลเลยเดี๋ยวขึ้นเนี่ย ขอบคุณมากครับ ครับค ค รั รั บบ ผม ผมแกบัลลังก์มานั่งอยู่ ครับ คือถ้าจะเหมาะแถวนี้ก็ต้องน่าจะต้อง2736ก็พอเนาะ ถ้ายาวกว่านั้นก็ไม่เหมาะ ไม่เอา ไม่เอาเลยป่าไม่เอาเลย ไม่เอาเลยละ ดูไหมไปดูไหม มันจะมีบัลลังก์ตั้งได้สบายไปเลย ครับ คือที่เอาบัลลังก์ตั้งเพราะว่ามันวางคันวางอะไรแบบสะดวกสบายนะ เนี่ยช่วงนี้ก็ได้เลย ครับ มันจะเป็นกระพักอยู่เนี่ยบัลลังก์เราแย่ๆลงไปบัลลังก์ก็ตั้งได้ อื เนี่ย ม เนี่ย นี่ก็ลงได้เนาะ เนี่ยนะฝั่งนู้นน่ะนู่นน่ะไปได้ตลอดนู้น ก็คือตรงเลยย่านั้นก็ลงเบ็ดได้เลย ได้ ครับ เนี่ยมันดูตรงนี้มันจะเตียนมันมีแมคโครเขาขุดไว้เนี่ยตรงนี้ได้เขาไม่ได้มาอยู่หรอกเราไม่ได้รับไม่ได้ไปขโมยอะไรเขา ครับ เราไม่เอาเชือกเราโยนข้ามเชือกได้เนี่ย ครับ เนี่ยเชือกมันมาหาหลักเลยนะนั่นน่ะเลาะท้ายนู้นน่ะได้หมด ก็มีคนตกอยู่เหมือนกัน ครับ ก็มีปลาเข้าอยู่ใช่ไหมครับ ข้าวคุมกันมาตกอยู่ อ๋อ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวย้ายมากัน ย้ายมาจอดนี่ก็ได้ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่เขา ครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ได้เพราะน้ำมันมาติดแล้วมันจะไม่แดง เมื่อวานได้ไหมครับ มาได้ไป10 โล ว้าตกอะไรอ่ะ หลิวบ้างไอ้ตกไอ้นั่นบ้างตก หน้าดินด้วย หลิวด้วย ไม่หน้าดินตกพวกนี้ อ๋อ ตกทุ่นโว้โหมาอีกแล้ว โอ้โหไซส์งามๆเลยครับ อู้มาบ่อยจริงๆเลยดูสิไซส์งามๆเลยครับโอ้สุดยอดเลยดูไซส์นะอ่ะเอา2 คันเลย 2 ไม้เลยโอ้โหว้าแน่นอนจริงๆครับ วันนี้ผมไม่ได้ปลาผมก็ถ่ายน้าๆเขาแล้วกัน โอ้โห ไปดูก่อน วันนี้ผมไม่ต้องตกผมถ่ายเขาอย่างเดียว อุ้ยกำลังใหญ่กำลังไซส์ใหญ่ครับโหสุดยอดเลย ปกติตกไม่เคยได้นะ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เซฟกับไหลไป ในช่วงน้ำแห้งๆอะพอเจออยู่ครับ แต่ใหญ่อย่างนี้ก็เอาเรื่องอยู่ ผมมาตกมันนอนตกพี่ยังไม่ได้เลยนะ ฮะว้าวไซส์ใหญ่ครับไซโบกำลังไซโบ ใหญ่เลยนะใหญ่แล้วนะ น้ำจีน จะไปปั่นทิ้งไว้อีก เอ้าหลิวเหรอเนี่ย ดิวค่ะ ย่า ดีนะใส่สายเซฟไปมันพุ่งออกไปนู่นอ่ะ เอ้าเหรอ ไม่มีใครนั่งเฝ้าด้วยเลยกำลังใหญ่มาแล้วย้ายหมายอีกแล้วครับ1 2 3รอบที่3แล้วพอดีลุงแกแนะนำมานะว่าระยะที่สมควรจะใช้อยู่แถวนี้ก็น่าจะเป็น27หรือ36นะครับ
ผมนี่รอด45 กับ 54 เลย เดี๋ยวลองดูตรงนี้ว่าผมจะเจอตัวไหมนะครับ เรามาดูกัน อยู่น่าจะหลุดแล้วครับเนี่ย น่าจะหลุด เกาะหญ้า ไว้ เดี๋ยวขออาสาสมัคร1 คนลูกใครมาก่อน ตามสายลงไปนะเมื่อกี้มันยังตึกอยู่เลย เฮ้ย ไม่ถอดชุดเลยเหรอ ชุดนี้แหละ เอานี่ถ้าโดนก็มีไซส์อ่ะ ประมาณ2 นิ้ว อยู่ไหมเมื่อกี้ยังอยู่นะ นับขึ้น โอ้ย ตัวกระป๋องเลยโอ้ยเจ็บเด้อ สายใหญ่มากครับ3 โลขอแสดงความยินดีด้วย ตัวแรกของวัน เย้ ไม่ยินดีด้วยแล้วแบบนี้ นึกว่าสายโลใช่ไหมโอ้ยบอกแล้วมันไม่ใหญ่หรอกแต่มันติดเนี่ยดูหน้าสุดยอดเจ็บติวเตาแตก เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวลาอีก เป็นทุกอย่าง ฝนกำลังมานะครับ อาจจะโดนฝนกันอยู่เฮ้ยกำลังมาแล้วมาแล้วตรงซ้ายมือมืดเลยนะครับ ฝนน่าจะไปแล้วแหละ น่าจะรอดนะครับ คิดว่านะ วันนี้ผมจะนอนค้างที่นี่กัน1 คืนนะครับ ถึงจะตกไม่ตกผมก็นอนค้างอยู่ดีแหละกำลังเฮ้ยตะเพียนกำลังครับกำลังไซส์งามอีก1 ตัวนะครับไซส์ใหญ่พอสมควรเลยช่วงเย็นวัดมานะครับช่วงเย็นมาสายใหญ่แต้มแรกของวันเลย มาช้ายังดีกว่าไม่มานะครับน้ำเริ่มนิ่งนะครับโอ้โหดูบรรยากาศสุดยอดนะครับอีกตัวหนึ่งครับสายใหญ่วัดกำลังมาอีก1 ตัวเมื่อคืนเห่าอะไรกันฮะโอ้โหหาวเลยต้องใส่จะนอนดึกเชฟทิวไปกู้เบ็ดนะครับตอนเช้าได้มา7 ตัวนะครับปลาไหลก็ได้นะ ได้เมื่อกี้เลยใช่ไหมครับลงเบ็ดยังไม่ครบเลยได้ตัวละยะแน่นอนจริงๆเลยลมแรงมากผมซักเสื้อไว้เมื่อคืนนะครับตอนนี้แห้งแล้ว
นี่เป็นปลาของเช้านี้นะครับก็กะว่าจะกลับกันเลยนะครับ เพราะว่าลมก็แรงเหมือนเมื่อวานเลย ก็คิดว่าสำหรับหมายนี้ก็คงจะรอให้น้ำลดหน่อยนะครับไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็สำหรับวันนี้เราก็คงพอเท่านี้นะครับคลิปคลองพัสถึง1 คืน 2 วันนะที่บริเวณที่หัวสูบนะครับบรรยากาศสวยยกนิ้วให้เลยครับน้ำใสแต่คลื่นค่อนข้างแรงแล้วก็ลมแรงปลาเราก็เลยได้ไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ